พายุมาแล้วครับบึ้นโอ้มาด้วยความเร็วครับพายุครับอุ้ยพายุนี่เป็นรถที่แบบแรงมากครับผมรถแบบไฟเดียวครับนี่สปอร์ตครับเป็นรถสปอร์ตครับอ้าวเชือกข้ายบึ้นนี่อยู่แบบดูนู่นดูนี่ครับผมสปอร์ตครับรถสปอร์ตครับนู่นเอาขึ้นเนินโอ้โยมาแล้วโยอันแน่ชึกชักโยไปโยมาพ่อช่วยเปล่าเฮ้ยถอยหลังมั้งนะเฮ้ยมาพ่อรถขึ้นให้ลงก่อนลงรถกันลงรถดิลงรถก่อนเดี๋ยวพ่อรถไปให้ลงรถมาลงรถดิลงดิมาเร็วหาปูเร็วมาขึ้นรถเนี่ยรถหนูอ่ะนี่ยิ้มไหมล่ะเดินหน้ากดเดินหน้าเร็วนี่กดไปอย่างงี้เดินหน้าปู่เร็วเหยียบอ้าวพังบอสให้ใครดูให้เกดดูให้เกดดูหันไปหาเกดดิบอกเกดดูรถไบค์อยู่สีอะไรชนแล้วอ๋อจะออก